Hello. Hello, Genetine. My name is Doug. I've been coming to Mokyo's camps since April of 2015. This is now my 8th time. I first learnt about it when my wife was looking it up on YouTube in England, and because I suffered badly with diabetes and cholesterol, high cholesterol, she said it was a thing we needed to come and look at. So I first came, as I said, in April 2015, where I weighed 101 kilos. I was injecting 3 times a day with insulin and taking 6 tablets a day for diabetes and 2 tablets a day for cholesterol. We came the first time, and Durapon repeated everything that Mokyo was saying into English, and things we needed to learn, like detox and Corsa, which after 3 months of eating completely different food to what I did in England, the weight, and doing detox twice a day, the weight started to come off. And here I am today, 16 months later, at 76 kilos, a loss of 25 kilos, which is 25% of my weight. I no longer take cholesterol tablets. I no longer insulin, but I still have to take a diabetes tablet once or twice a day, subject to my levels. The biggest thing to do was the learning of eating differently, eating slower and eating, where possible, vegetarian. But I've got to be truthful, I'm still not 100% vegetarian, and I still can't get into this once a day eating. Because I'm not a big eater, I like small meals. I do eat 3 times a day, but I understand the principles of eating once a day for allowing your kidneys, etc., to rest. Yes. ก็ไม่เป็นไรก็คือป้าปิ๋วแน่ๆแนะนำได้จะแปลไงเนี่ยมันต้องแปลไปด้วยต้องทำดีท้องนะต้องวางอะไรอย่างนี้นะเขาบอกว่าต้องปฏิบัติอย่างนี้เพราะว่าเขาบอกว่าป้าปิ๋วเคยทำคีโมมาลำไส้เสร็จมาอะไรอย่างนี้นะเขามาตั้งแต่เดือนปีที่แล้วที่เรารู้จักหมอเขียวเพราะว่าหรือว่าดีท้องแล้วก็ควรตาย เป็นคนมารู้จักทางยูทูบว่าวิธีนี้สามารถใช่เบาหวานสามารถรักษาหายได้โดยไม่ต้องทานยาตอนแรกเราก็ไม่เชื่อว่ามีวิธีนี้ด้วยเหรอแต่ก็ไม่คล้ายว่าเราบังคับก็วางทุกอย่างเลยคือทานเนื้อสัตว์ทานอะไรทุกอย่างแล้วก็เราจะพาเขามาเราตั้งใจอ่ะตอนแรกเขาไม่อยากมาแต่ก็ในที่สุดก็ต้องมาแต่ว่ามันก็มาแล้วตอนแรกก็ไม่เชื่อนอนไม่ได้ไม่เชื่อกลับไปก็ยังไม่ทำอยู่ในค่ายก็ยังไม่ทำไม่ได้คิดว่ากลัวโรคไม่เชื่อครั้งแรกเลยอ่ะแต่ทีนี้เวลากลับบ้านไปผ่านไปเนี่ยเราก็บอกเขาทีว่าต้องทำไหนลองทำดูซิอะไรเงี้ยเขาก็ลองทำแล้วทีนี้เวลาทำปุ๊บอย่างดีท็อกเนี่ยเขาก็จะติดใจบอกว่าลองแหละทำไมหยอกแย่ไม่เอาจริงอะไรทำแล้วมันสะอาดขึ้นรู้สึกว่าเขาขับถ่ายเป็นปกติอยู่แล้วเช้าแต่ว่าดีท็อกมันทำให้คลีนข้างในเขาอ่ะเขาก็เลยตอนนี้กลายว่าติดเลยอ่ะผ่านไม่ได้เช้าทั้งเย็นก็คือช่วยให้เขาโล่งสบายอะไรขึ้นแล้วก็น้ำตาลก็ลดแล้วเขาปฏิบัติมานานแค่ไหน When did you actually start use the detox? How many months? I've been doing detox now since May of 2015. When we went back to England, I also did it there.
านมันก็ 5 กว่าปีนึงแล้วอะค่ะปีกว่านึง แล้วนอกจากนี้เขามีทำอย่างอื่นไหมอย่างเรื่องของ ไปเจ การ อหนังสือ พอกหน้ากัวซาหรือว่าปรับเรื่องของอาหารมี บัวซาก็ทำให้อะค่ะภรรยาทำให้ไม่ยอมทำเอง lazy to do by yourself Yeah. แล้วก็กินก็ที่ให้กินน้ำสมุนไพรอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้กิน คือโลกเลยอะ ตอน ค่ะ นี้ทานยังทานได้สัก ทุกสิ่งทุกอย่าง เขายังทานอยู่ ทำไมเราต้องมาทุกให้โง่ทำไม With that, the first time we did it was when that boy, he did it, didn't he? And I saw what all that toxin in my body. ตอนแรกไม่ยอมไปทำบัวซาแต่ว่าทีนี้เรามาเข้าค่ายครั้งแรกมีพี่ป้าค่ะเขาทำให้แล้วทีนี้ก็เห็นรูปตัวเองว่าหลังตัวเองแบบแดงมากเป็นลายเสืออะไรเงี้ยก็เลยเชื่อ ใจเราเนี่ย แล้วมาค่ายบ่อยๆอย่างเงี้ยก็เจอคนแบบป้ายานางเนี่ยพูดเรื่องดีท็อกซ์ว่าให้นอนอะไรเงี้ยก็ได้ความรู้มากขึ้นแล้วก็ยิ่งเชื่อ ตอนนี้ก็ปฏิบัติ ยิ่งมายิ่งเชื่ออย่างน้ำปัสสาวะก็วิว ตัด ซี สิ ยู นใจได้ว่าฉันไม่ไป Occasionally, จะมีวิวฟิงเกอร์ I had a bad finger เดิน and ทางมาค่ายวันที่23 I used to dip it for 2 weeks, ได้คุย about 20 minutes at a time, to get rid of the infection. Although the nail broke, it made it look worse. I also had rheumatism in my knee, and I used to rub it on there, and that seemed to have taken the rheumatism away. Where I was taking painkillers, I haven't taken painkillers now since the end of last year, because if I get pain in it, then I use urine to rub on it, and for some reason that seems to work. ประมาณ 7-8 เดือนนะคะที่ใช้น้ำปัสสาวะเวลาปวดเข่าเนี้ยก็จะต้องกินยาพารา มีเยอะมาก แก้ปวดแต่ทีนี้ นอนไม่หลับเลยค่ะ ก็ลองใช้น้ำปัสสาวะค่ะ ใช้ทานหรือว่าใช้ ใช้ทาตรงนี้แล้วก็เคยดื่มแค่ครั้งเดียว2 ครั้งแล้วก็ you only drink urine one or twice Twice. 2 ครั้งแต่ก็ไม่ดื่มแต่ว่าใช้ทาแล้วก็ใช้ภายนอกได้ใช้ภายนอกก็คือใช้จิ้มเวลาแผลก็แช่ แล้วก็ได้ผล เขา ไม่ ได้ อยา ผ ก ล ทานข้าว you feel effective นะ for พอ you เข็มที่สอง the urine effective Yeah, very, very affected. แล้วเดิมเขาเบาหวานเท่าไหร่แล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้ อ๋อbefore ข้าวครับ how is your sugar level My sugar level used to be very high. 7, 8, 9 Yeah, the English level of testing sugar levels is different to the Thai. In England, my level was reading 10 and 11, but now แต่ว่าจะไป regular they're down at 5.2 to 5.8. ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่า มาที่นี่แล้วก็เป็น โรคเบาหวานแต่ก่อนก็ ก็เลยทำให้เราตัดสินใจ ระดับน้ำตาลก็อาจจะประมาณ130-140ก็ไม่ แล้ว สู วั ง น มา ที่ ก ไปทำกัน แต่ว่าต ยั อง น ไม่ นี้ บ ก็ อก ประมาณ พ่อ 100 แม่ยังไม่ได้บอกญาตินะว่าจะไม่ไป ถือว่าไม่เป็นถือว่าดูเหมือนว่าไม่เป็นนะคะ ก็เราก็ไป ก็ เจาะเลือด ทานยาแค่เม็ดแต่อยู่เนี่ยไม่ได้ทาน ถ้าเกิดมาทาน มาค่ายไม่ได้ทานยากลับบ้านก็ยังทานยาอยู่ยาเม็ดนะคะคือแต่ก่อนเป็นฉีดนี่ก็ไม่ได้ฉีดแล้ว ถ้าเกิดว่างดจากการฉีดหรือทาน เรา ทานจาก ก็ ค่ายนี่ก็คือ ลดยาด้วย ให้ ลดยาเม็ดแต่ก่อนก็หลายเม็ดอยู่ ถ้าเกิดอยู่บ้านนี่ตอนนี้ก็ลดยาลงแล้ว ลดยา ใช่ไหม ลง คะเราโก อะไร ห เงี้ ก ยค่ะ เขาอะไรอย่างเงี้ยนะ The only time I take 2 if I know I've ate something naughty. เยอะมากไปให้ เขารู้ว่าถ้าเขากินอะไรที่มัน น้า จะทำให้น้ำตาลขึ้นก็เลยต้องกินยา คนที่ไม่เคยพาเราไปก็จะไป บางที เพราะ ปัจ ว่า จัย แต่ว่าเขามีการกัวซา เรา ทำและน้ำสมุนไพร ต้าน เพราะ ต้าน พอกได้ทำไหม พอกทำไม่ค่อยได้ทำค่ะ เรานะเราคิดว่า ค่ะ ก็ แน่นอ พวน กตัวก็ไม่ค่อยได้ แล้วอาหารก็ แล้วส่วนหนึ่งคือเราได้ เขาก็ตอนเช้าก็พยายามทำข้าวต้มแบบหมูเขียวอะค่ะตอนกลางวันก็ บอกว่าครั้งที่สองแล้วถามคนนี้บอกว่า ตอนกลางวันก็ยังไงอะบางทีก็ไม่มีเนื้อสัตว์ เดียวแล้ว อะไร ค อง ย่าง หา เงี้ย ย แต่ว่าตอนเย็นอะกินสลัดให้ มัน ประ ไม่ มาณ ได้ สลัด บอก ก็ ว่า คือยังเรียกว่ายังลดลงมาบ้างแต่ก็ยังทาน มันต้องเป็น อดไม่ได้ต้องปลา ยิ่งมันไม่ฟังคนเดียวหลังจาก แล้ว ชัดเจน รู้สึกว่าร่างกายเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ ข้อมูลตรงนี้เราจะไม่ไปตั้งแต่แรก How do you feel after you use เพราะว่า this มาก่อนก็ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะคะ I feel a lot better than I have done for years. Just generally more energy. ไปที่สุรินทร์ Yeah, what else? I've got more energy than what I used to have.
can't ดูแล think ตัวเองหลัง what จาก else to say. กลับจากค่ายไปก็ปฏิบัติ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะว่าร่างกายเขารู้สึก ตั้ง ว่าแบบ ตั้ง มีพ ป ลัง ฏิทินไว้เลยตั้งตารางไว้เลยว่า มาใช้แนวนี้ ตื่นที่ 3เราจะมาสวดไหว้พระนะแล้วก็ลงมา The thing I need to get into is to doing the yoga, but I'm too lazy, and I make all the excuses possible why I don't do it. ก็สิ่งที่เขาจะต้องทำคือต้องแบบพยายามทำโยคะ แต่เขาขี้เกียจไม่อยากทำเพราะแบบไม่ชอบออกกำลังกาย ช่วงแรกไม่ได้ฝึกไอ้ลมหายใจ แล้วได้มีแนะนำเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติ Have you ever suggested anyone Westerner No, I don't know any Westerners in Thailand. อารัน you know อารัน ร้อนเย็นอะไรส่วนใหญ่ Yes, but เขาก็ให้ขวดดีท็อกลูกเขาไปอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แนะนำคือแบบประมาณว่า you hasn't suggest anyone แค่พูดให้แบบลูกคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย I spoke to our friend Martin about coming, but unfortunately he decided to go back to Australia. But he's one of the only ones in this country I spoke about. But I freely speak to people about it when I go to England. When they ask me how I've lost so much weight, I explain about detox, Corsa, the different way we eat, and where at one time I was embarrassed to talk about it. Now because I feel so much better, I'm no longer embarrassed to talk about it. This lady sitting here, I've met her for the first time today, her first time here, and we've spoken about detox, etc., where I can freely, and I do feel I know a little bit more to be able to talk about it. ตอนแรกก็คือเวลาที่เขาไม่ค่อยอยากพูดกับคนอื่นว่าเขาใช้ดีท็อกเพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่เรื่องที่จะไปพูดกับคนอื่นเขารู้สึกว่าอายว่าใช้วิธีนี้อะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่อยากพูดให้ใครฟัง แต่9 โมงคือ11 โมงยังไม่อิ่ม ก็ทีนี้เวลาไปกลับไปต่างประเทศอย่างเงี้ยญาติเขาเพื่อนเขาก็ถามว่าทำไมถึงลดน้ำหนักอะไรได้อย่างเงี้ยเขาก็เลยถึงเขารู้สึกว่าเขาดีขึ้นมากเลยเขาก็เลยเปิดใจว่าพูดก็ได้พูดเรื่องดีท็อกก็ได้แต่ก่อนรู้สึกว่าอับอายที่ต้องมาใช้ดีท็อกแบบสวนทวารอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่แต่ตอนนี้ก็คือเวลาใครถามก็จะบอกว่าเนี่ยมาใช้วิธีหมอเขียวใช้วิธีดีท็อก ถ้าเราจับดูมันร้อนๆนะคะ เขาจะเชื่อไม่เชื่อก็พูดให้เขาฟัง คือจริงๆนะปฏิบัติ3 เดือนอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทำไปไม่เจอก้อนนะคะเจอกระดูกเราหมองใช่ไหมคะเอาก้อนไปไหนอะไรเงี้ย Can you recommend this หมอเขียว แต่ว่าทางบ้านก็พยายามขยันก็ยอให้ other Westerners Anybody I meet, I would recommend it to them. And when you tell them it's all in Thai, it doesn't matter because there's always somebody who will tell you what's being said and you don't feel out of place. After 8 visits, I definitely don't feel out of place. People that can speak English will come and talk to you. If you want to sit in the corner, then you will be out of place. But get involved, show and help. The good it would do for you is a lot better than sitting in a corner. I have a friend from England coming over in November, and if the camp is on then, although we won't do a full camp, he actually wants to come and see it for himself because he's heard me talk about it so much. And this friend of mine, I've known him now for the last 25 years, and he's known me as big, not smaller. And he really wants to, although he's not fat himself, he wants to come and see for himself. But it does depend when he comes in November and whether there's a camp on or not. เพื่อนเขาอะค่ะที่อังกฤษก็คือรู้จักกันมา25 ปีก็คือรู้จักเขาดีก็คือรู้จักว่าเขาอ้วนไม่เคยเห็นเขาผอมขนาดนี้ก็เขาก็สนใจเพื่อนเขาก็สนใจว่าทำยังไงถึงผอมอย่างนี้ก็คือแต่เล่าให้ฟังว่าทฤษฎีหมอเขียวใช้ดีท็อกอะไรนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเพราะยังไม่
ไม่ได้เจอของจริงอะค่ะไม่ได้เห็นก็คือเขาก็จะพาถ้ามีค่ายเดือนพฤศจิกายนเขาก็จะพาเพื่อนเขามาที่นี่จะได้เห็นวิธีว่าเขาทำยังไงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะของดิฉันนะคะค่ะนี่เป็นแม่ลูกนะคะซึ่ง